สวัสดีค่ะคลิปนี้เราจะมาวาดสิงโตทะเลกันนะคะเราก็เริ่มจากวาดหัวกลมๆไว้ก่อนแล้วก็วาดรูปทรงของลำตัวขึ้นมาเป็นเหลี่ยมๆไว้ก่อนก็ได้นะคะสิงโตทะเลกับแมวน้ำจะมีลักษณะที่คล้ายกันมากๆเลยแต่จุดที่แตกต่างกันก็คือสิงโตทะเลจะมีติ่งหูออกมาด้วยนะคะแต่แมวน้ำก็จะมีหูเช่นกันแต่จะเป็นแค่รูกลมๆนะคะแล้วก็ใส่ส่วนโค้งเข้าไปวาดตรงส่วนก้นของเขาลงมาจนถึงเท้านะคะสิงโตทะเลจะสามารถใช้เท้าเดินได้ด้วยนะคะแล้วก็วาดเท้าของเขายาวๆหน่อยนะคะจุดนี้ก็จะแตกต่างจากแมวน้ำซึ่งแมวน้ำจะใช้วิธีกระดึ๊บแต่สิงโตทะเลจะสามารถเดินได้คล้ายๆเท้าเป็ดของนักประดาน้ำเลยแล้วก็วาดมือของเขาด้วยสิงโตทะเลก็จะมีเล็บสั้นๆนะคะแล้วก็วาดจมูกเป็นวงรีแล้วก็ปากยิ้มเราจะวาดให้เขาแหงนหน้าขึ้นนิดนึงนะคะใส่หนวดให้เขาด้วยทั้งสองข้างเลยแล้วก็วาดตาจะคล้ายๆกับเม็ดอัลมอนด์นะคะแล้วก็วาดหูให้เขาด้วยมีติ่งออกมาเล็กน้อยแล้วก็มาลงหมึกกันเริ่มจากตรงส่วนหัวก่อนวาดมาจนถึงหลังของเขาเลยแล้วก็วาดขาหลังข้างหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็มาวาดจมูกวาดหนวดทั้งสองข้างแล้วก็ปากตามสเก็ตเลยนะคะวาดตรงส่วนหัวจนถึงหน้าอกลงมาเลยวาดตรงส่วนท้องของเขาแล้วก็มือทั้งสองข้างเลยเราจะวาดให้เขาเหมือนกับกำลังก้าวขาข้างหนึ่งอยู่นะคะแล้วก็วาดขาหลังวาดตาโตๆใส่แววตาให้เขาด้วยแล้วก็ใบหูเล็กๆเสร็จแล้วค่ะสิงโตทะเล